วิดีโอนี้ป้าต้องการแฉเบื้องหลังข่าวลือต่างๆที่สร้างความเสียหายและส่งผลเสียต่อชื่อเสียงของหยางหยางอย่างมากซึ่งเรื่องราวทั้งหมดป้าเจอมากับตัวเองล้วนๆค่ะจนทุกวันนี้ป้าแทบจะแยกไม่ออกแล้วว่าคนเหล่านั้นเป็นแฟนตัวยงหรือแปลสภาพเป็นแอนตี้แฟนไปแล้วช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 2026เกิดกระแสร้อนแรงบนโซเชียลมีเดียจีนเกี่ยวกับการสร้างซีรีส์เรื่องปู่ร่างเจียงซานซึ่งนำแสดงโดยหยางหยางแฟนคลับจำนวนมากออกมาโจมตีทีมโปรดักชันทีมงานเบื้องหลังและผู้จัดการส่วนตัวของศิลปินรวมถึงนักแสดงร่วมของซีรีส์เรื่องนี้อย่างต่อเนื่องมีทั้งการกล่าวหาว่าบทละครถูกเปลี่ยนหลังจากหยางหยางเซ็นสัญญาการปล่อยข่าวว่าบทละครที่พวกเขาเอามาเผยแพร่กันนั้นเป็นบทละครปลอมและมีการโจมตีทีมออกแบบเสื้อผ้าของตัวละครรวมไปถึงการพยายามสร้างภาพว่าหยางหยางไม่มีความสุขถูกบังคับให้รับงานและกำลังทุกข์ทรมานระหว่างการถ่ายทำเรื่องราวในวิดีโอนี้มันเข้มข้นมากรับรองว่าเป็นข้อมูลที่คุณผู้ชมยังไม่เคยทราบจากที่ไหนมาก่อนแน่นอนค่ะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ป้าเจอมากับตัวเองไม่ได้เอาความคิดในมุมมองของคนอื่นมาเล่าขอให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ดีและวิเคราะห์รายละเอียดของข้อมูลที่ป้าจะพูดให้ฟังต่อไปนี้อย่างถี่ถ้วนนะคะไม่จำเป็นต้องเชื่อสิ่งที่ป้าพูดแค่ฟังแล้วพิจารณาดูว่าสิ่งที่ป้าพูดมาทั้งหมดมันจริงหรือไม่ต่อไปนี้คือเรื่องราวที่ทุกคนยังไม่เคยรู้มาก่อนค่ะป้าเคยอยู่ในกลุ่มลับของแฟนคลับตัวยงกลุ่มหนึ่งภายในกลุ่มมีผู้นำหลักประมาณ3 คนป้าขอสมมุติชื่อคนทั้ง3ว่าแพนด้านะคะสมาชิกในกลุ่มจะเชื่อฟังแพนด้าแทบทุกอย่างไม่ว่าแพนด้าจะสั่งให้ทำอะไรสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มก็จะทำตามทันทีโดยที่ไม่มีใครตั้งคำถามตอนที่เริ่มมีข่าวว่านวนิยายกำลังจะถูกสร้างเป็นซีรีส์ข่าวลือสนั่นว่าหยางหยางเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงนำในซีรีส์เรื่องปู่ร่างเจียงซานป้าเคยถามแพนด้าว่าข่าวลือนี้จะกลายเป็นความจริงหรือไม่แพนด้าตอบป้าอย่างมั่นใจมากว่าเป็นไปไม่ได้หยางหยางจะไม่กลับไปเล่นซีรีส์ย้อนยุคอีกแล้วหยางหยางจะเล่นเฉพาะซีรีส์แนวสากลเท่านั้นตอนนั้นป้าเชื่อสนิทใจเลยค่ะเพราะแพนด้าเป็นแฟนตัวยงน่าจะมีข้อมูลที่แม่นยำและเชื่อถือได้แต่หลังจากนั้นไม่นานกลับมีประกาศเปิดกล้องอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นมีพิธีบวงสรวงและเริ่มเข้าสู่การถ่ายทำอย่างจริงจังป้าก็เลยกลับไปถามแพนด้าอีกครั้งว่าเกิดอะไรขึ้นแพนด้าตอบว่าไม่รู้หลังจากนั้นกลุ่มแพนด้าก็เริ่มเข้าสู่โหมดต่อต้านทันทีแพนด้าประกาศอย่างชัดเจนว่าไม่ยอมรับการสร้างซีรีส์เรื่องนี้ค่ะจากนั้นการโจมตีก็หนักขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เสื้อผ้าของตัวละครที่รับบทโดยหยางหยางแพนด้าโจมตีว่าชุดของตัวละครเหมือนเสื้อผ้ามือสองราคาถูกที่ขายตามตลาดนัดถูกเอาไปเปรียบเทียบกับเสื้อผ้าของละครทุนต่ำอย่างละครสั้นที่คนไทยเรียกกันติดปากว่าละครคุณธรรมหรือซีรีส์แนวตั้งว่าเสื้อผ้าของตัวละครเหล่านั้นยังดูมีราคาแพงกว่าถ้าหากมองตามบริบทของเนื้อเรื่องป้ามองว่ามันสมเหตุสมผลมากเพราะตัวละครเริ่มจากการเป็นเด็กกำพร้าเร่ร่อนก่อนจะค่อยๆเติบโตและไต่เต้าสู่ตำแหน่งสูงในสังคมของยุคนั้นเสื้อผ้าย่อมเปลี่ยนแปลงตามพัฒนาการของตัวละครหลังจากเริ่มถ่ายทำสิ่งที่ป้าเห็นภายในกลุ่มก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแพนด้าพยายามปลูกฝังความคิดให้สมาชิกเชื่อว่า
หยางกำลังถูกบังคับให้แสดงซีรีส์เรื่องนี้ทุกครั้งที่เขายิ้มกับทีมงานแพนด้าก็จะตีความว่าเป็นการฝืนยิ้มทุกครั้งที่มีภาพเบื้องหลังออกมาก็จะมีการจับผิดสีหน้าท่าทางหรือมุมกล้องเพื่อเอามาเป็นหลักฐานยืนยันว่าหยางอยู่ในภาวะที่ไม่มีความสุขในการทำงานเลยที่หนักกว่านั้นคือมีคำสั่งห้ามสมาชิกโพสต์ภาพหรือวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายทำโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะภาพหรือคลิปที่ดูอบอุ่นสนุกสนานหรือแสดงให้เห็นบรรยากาศที่ดีในกองถ่ายเพราะมันจะขัดกับเรื่องราวที่แพนด้ากำลังพยายามสร้างขึ้นในช่วงเวลานั้นป้าก็เริ่มเชื่อเหมือนกันว่าหยางอาจจะกำลังทุกข์ทรมานจริงๆเพราะเมื่อคนเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนพูดเรื่องเดิมซ้ำๆทุกวันมันจะค่อยๆกลายเป็นความเชื่อร่วมโดยไม่รู้ตัวหรือที่นักจิตวิทยาใช้คำว่าจิตวิทยาหมู่นั่นเองค่ะป้ามีความคิดที่คล้อยตามพวกเขาโดยไม่รู้ตัวทุกอย่างถูกตีความไปในทิศทางเดียวกันหมดสีหน้าเหนื่อยกลายเป็นความทุกข์รอยยิ้มก็กลายเป็นความเสแสร้งสิ่งที่ทำให้มุมมองความคิดของป้าเปลี่ยนไปก็คือเมื่อป้าเริ่มเห็นภาพและวิดีโอเบื้องหลังจากแฟนคลับอิสระป้าเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ากลุ่มแพนด้าพยายามบิดเบือนความเป็นจริงแฟนคลับอิสระคนกลุ่มนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของแพนด้าพวกเขารับรู้สิ่งที่มีความสุขมาก็จะเอามาโพสต์ตามที่เห็นและสิ่งที่ป้าเห็นจากคลิปเหล่านั้นแตกต่างจากเรื่องที่ถูกเล่าในกลุ่มแพนด้าอย่างสิ้นเชิงป้าเห็นหยางหัวเราะอย่างเป็นธรรมชาติป้าเห็นเขาพูดคุยกับทีมงานอย่างสบายใจป้าเห็นบรรยากาศการทำงานที่ผ่อนคลายเห็นนักแสดงลำดับที่2และ3รวมไปถึงนางเอกเดินเล่นหยอกล้อกันและใช้เวลาร่วมกันเหมือนพี่น้องจริงๆโดยเฉพาะนักแสดงบางคนที่แพนด้าโจมตีโดนปล่อยข่าวอย่างหนักว่าอิจฉาหยางและพยายามแย่งซีนแต่ในความเป็นจริงพวกเขากลับสนิทกันและเข้ากันได้ดีมากๆป้าเริ่มเข้าใจว่าภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่ปล่อยออกมาจากกลุ่มแพนด้าไม่ใช่ความจริงแต่เป็นภาพที่ถูกคัดเลือกมาแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่คนภายนอกอาจไม่รู้กลุ่มแพนด้าเหล่านี้ซื้อภาพและวิดีโอจากปาปารัสซี่แทบทุกวันพวกเขามีคลิปวิดีโอจำนวนมากอยู่ในมือแต่จะเปิดเผยเฉพาะช็อตที่สามารถนำไปใช้โจมตีผู้กำกับและทีมงานในกองถ่ายได้เท่านั้นค่ะส่วนคลิปที่บรรยากาศดีนักแสดงมีความสุขหรือทีมงานดูแลกันดีจะไม่ถูกปล่อยออกมาเลยค่ะพูดง่ายๆคือถ้ามีคลิปทั้งหมด100คลิปและมีเพียง5คลิปที่สามารถตีความในเชิงลบได้แพนด้าจะเลือกปล่อยเฉพาะ5คลิปนั้นแล้วสร้างคำอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้คนเชื่อว่าเบื้องหลังเต็มไปด้วยปัญหาต่อมาช่วงปลายเดือนมีนาคม 2026 เมื่อกลุ่มแพนด้าเริ่มรู้ว่าไม่สามารถหยุดการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ได้พวกเขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปโจมตีแบรนด์สินค้าแทนมีการเรียกร้องให้แฟนคลับแอนตี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะว่าจ้างหยางเป็นพรีเซนเตอร์โดยหวังว่าจะทำให้กองถ่ายขาดเงินทุนจนต้องยกเลิกโปรเจกต์ในที่สุดในความคิดเห็นส่วนตัวของป้านะป้าคิดว่าการทำแบบนี้มันไร้สาระเกินไปหน่อยเพราะว่าการสร้างซีรีส์ระดับ S บวก Super Special Series มันยิ่งใหญ่อลังการใช้ทุนสร้างมหาศาลเหมือนจั่นเจ้าแอดเวนเจอร์นั่นแหละค่ะไม่ได้ใช้ระบบเงินหมุนเวียนแบบวันต่อวันผู้อำนวยการสร้างต้องมีการประเมินงบประมาณค่าใช้จ่ายอยู่แล้วเช่นค่าตัวนักแสดงค่าจ้างทีมงานค่าเช่าสถานที่และต้นทุนต่างๆไว้ล่วงหน้าก่อนเปิดกล้องแน่นอนค่ะ
ถึงกลุ่มแพนด้าจะไม่สามารถทำให้โปรเจกต์นี้ล้มลงได้ แต่การโจมตีอย่างต่อเนื่องอาจส่งผลทำให้ภาพลักษณ์ของนักแสดง ภาพลักษณ์ของซีรีส์ และความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้ค่ะ ปัญหาที่แท้จริงอาจไม่ใช่การที่หยางแสดงซีรีส์เรื่องนี้นะคะ แต่เป็นเพราะกลุ่มแพนด้าไม่สามารถยอมรับได้ว่าหยางกำลังเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง แพนด้าสนับสนุนหยางมานาน ทุ่มเทพลังกายและพลังใจ นั่นคือจุดที่ความรักที่แฟนคลับควรมีต่อศิลปิน เริ่มเปลี่ยนรูปแบบจากการสนับสนุน กลายเป็นความพยายามควบคุมชีวิตของศิลปินโดยไม่รู้ตัว ในที่สุดเริ่มมีความคิดที่ว่า ตัวเองมีสิทธิ์กำหนดว่าหยางควรเล่นซีรีส์แบบไหน ควรเดินเส้นทางไหน หรือควรทำงานร่วมกับใครเป็นต้น แต่เมื่อหยางตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการ กลุ่มแพนด้าจึงรู้สึกเหมือนสูญเสียการควบคุม วันนี้ป้าไม่ได้อยู่ในกลุ่มแพนด้าเหล่านั้นแล้ว ป้าเลือกเป็นแฟนคลับอิสระที่จะติดตามผลงานอย่างมีความสุข เห็นศิลปินมีความสุขก็ยินดี เห็นเบื้องหลังดีๆก็ช่วยแชร์ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับป้าไม่ใช่การควบคุมชีวิตของเขา แต่คือการได้เห็นคนที่ป้าชื่นชอบ มีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกเองค่ะ สุดท้ายนี้ป้าอยากจะบอกกับแฟนคลับทุกคนว่า ไม่ว่าคุณจะรักศิลปินคนไหนก็ตาม การรักศิลปินไม่ควรกำหนดเส้นทางชีวิตของเขา ความรักที่แท้จริงคือการสนับสนุน ให้เขาเดินบนเส้นทางสายนี้ได้อย่างราบรื่น ไม่ใช่การควบคุมให้เขาเดินตามเส้นทางที่เรากำหนด แต่ควรเคารพการตัดสินใจ และคอยสนับสนุนอยู่ในระยะที่พอดี เพื่อให้ผลงานและชื่อเสียงของเขา เติบโตในแบบที่เขาอยากเป็นจริงๆ หวังว่าคุณผู้ชมที่ดูวิดีโอนี้จบแล้ว จะปรับทัศนคติของตัวเองให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร กับเรื่องราวทั้งหมดที่ป้าเล่าให้ฟังในวิดีโอนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ